ก็สวัสดีชาว Tech Adopt ทุกคนนะครับคลิปนี้เราจะมาคุยรีวิวนะครับที่เป็น Veeam Backup and Replicate ในเวอร์ชัน12นะครับจะได้รู้ว่าหน้าตาของ Veeam ในปัจจุบันเนี่ยมันเปลี่ยนไปยังไงแล้วก็หัวข้อที่ผมจะคุยเพื่ออัปเดตพวกเรานะครับในคลิปนี้ก็คือตอนที่เรา add server เนี่ยนะหน้าตาของการ add server virtualization เข้าไปใน Veeam มันคืออะไรมันเป็นยังไงนะครับหลายคนนี่อาจจะห่างหายกับการปฏิบัติจริงมาระยะหนึ่งนะครับหลายคนอาจจะมีการปฏิบัติจริงเรื่อยๆอันนั้นอาจจะไม่ได้รู้สึกนะครับว้าวสักเท่าไหร่แต่คนที่นานๆทีแต่บริโภคข้อมูลตลอดว่าวีมันเปลี่ยนเป็นเวอร์ชันใหม่ๆนะมันรองรับนูทานิกนูทานิกไม่ได้ใหม่มันรองรับ Proxmox นะครับอย่างพี่รักเองก็โอเคมันรองรับ Proxmox แต่มันมีอันอื่นน่าสนใจอยู่หรือเปล่าที่เราอาจจะไม่ค่อยได้ตามเพราะเราจะตามแค่จุดที่เราใช้งานก็จะบอกคลิปนี้เลยนะครับดังนั้นหัวข้อถ้าดูหัวข้อข้างล่างนี้ให้ดีนะครับจะเห็นเลยนะเนี่ยข้างล่างนี้ให้ดีนะอย่างนี้เขาชี้อย่างนี้นี่ให้ดีคุณจะเห็นว่ามันรองรับไม่ใช่แค่ Proxmox แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น Red Hat Virtualization Oracle Linux Virtualization มันก็รองรับเดี๋ยวมาดูกันนะครับสำหรับในเวอร์ชันที่ผมติดตั้งเนี่ยเป็นเวอร์ชัน12นะครับปัจจุบัน Veeam เขาจะเปลี่ยนชื่อนะครับเขาจะเปลี่ยนชื่อตอนติดตั้งเนี่ยดาวน์โหลด ISO มาเนี่ยใหญ่นะ ISO ในการติดตั้งเนี่ยใหญ่มาก 14.8 กิกเลยโหลดมาใหญ่กว่า Windows อีก ใหญ่กว่า Windows ในขั้นตอนการติดตั้งหลายคนที่เคยติดตั้ง Veeam จะบอกเลยว่ามันไม่ได้เร็วมันใช้เวลาในระดับหนึ่งนะครับแต่พี่เองอาจจะบอกเวลาเป๊ะไม่ได้แต่เมื่อกี้เซตอัพไอตัวเนี้ยก็น่าจะใช้เวลาครึ่งชั่วโมงนะเซตอัพมานะครับดังนั้นเนี่ยไฟล์ตัวนี้ดาวน์โหลดไฟล์ ISO มาครั้งเดียวเนี่ย ISO อยู่ตรงนี้เนี่ยจริงๆมันก็ 14.8 เนาะนี่ครับข้างในเนี่ยมีตัวติดตั้ง Veeam ครบทุกอันเลยไฟล์เดียวเพราะมันรวม Product มามันถึงใหญ่นะครับพอติดตั้งเสร็จการจะใช้งานได้ด้วยฟีเจอร์อะไรความสามารถของมันแบบไหนมันอยู่ที่ไลเซนส์นะอันนี้ก็ติดตั้งเสร็จมันก็จะอยู่ตรงหน้าจอผมก็ดับเบิลคลิกขึ้นมานะครับก็จะรีบูตการติดตั้ง Veeam เทคนิคการติดตั้งที่จะทำให้การทำงานราบรื่นก็คือติดตั้งเสร็จปุ๊บคุณรีสตาร์ทเซิร์ฟเวอร์1เครื่อง1ครั้งไม่ใช่1เครื่อง1ครั้งจะดีกว่านะครับที่คุณลุยต่อเลยนะครับบอกเลยนะดีกว่านะครับเวลาเราติดตั้ง Veeam หรืออัปเดต Veeam เนี่ย Veeam มันจะมีพวกอัปเดตแพทช์เรื่อยๆนะครับดีที่สุดก็คือเราเนี่ยทำการอัปเดตเรื่อยๆนะครับอัปเดตเรื่อยๆนะโดยมาก Veeam เองเนี่ยจะ backward compatibility กับ virtualization ในเวอร์ชันแบบจริงๆถ้าเก่ามากอาจจะไม่รองรับก็ได้นะครับอย่างเช่นคุณใช้ 6.5 อยู่พี่ไม่ได้เทสนะแต่โดยปกติแล้วผลิตภัณฑ์พวกนี้นะครับเขาจะเน้นว่าคุณไม่ควรจะใช้ของเก่ามากเกินไปเพราะในขณะเดียวกันนะครับถ้าคุณไม่อัปเกรด virtualization อย่างเช่นคุณใช้7คุณไม่ขึ้นเป็น 8 เลยนะครับแต่การใช้7มาเป็น8คุณต้องซื้อเนาะสมัยนี้ไม่เหมือนสมัยก่อนคุณต้องซื้อในนะครับแต่ในเชิงธุรกิจคุณต้องซื้ออยู่แล้วเข้าใจใช่ไหมในเชิงธุรกิจคุณต้องซื้ออยู่แล้วคุณถึงจะได้ใช้อย่างถูกต้องนะครับสำหรับ VMware นะครับสำหรับ Veeam นะตัวดีสำหรับ Veeam นะครับทีนี้หน้าจอนี้นะครับมันก็เป็นหน้าจอมาตรฐานเนี่ยว่าเนี่ยนะครับคุณใช้อะไรอยู่ตอนนี้นะครับของพี่รักเองเนี่ยเดิมทีพี่มีสิทธิ์ในการที่จะใช้ในเวอร์ชันที่เป็นเวอร์ชัน full นะปกติเรา request เนี่ยเราใช้อีเมลในการ register request ได้แต่อีเมลผมนะครับมัน request ไปแล้วผมก็เลยไม่มีเวอร์ชัน Enterprise Universal ที่เป็นเวอร์ชันเต็มนะครับแต่มันหลักการเดียวกันในปัจจุบันมันหลักการเดียวกันไม่แตกต่างมันแตกต่างกันเพียงว่าฟีเจอร์ที่แตกต่างมันคืออะไรแล้วก็ข้อจำกัดมันคืออะไรอย่างVeeam ที่เป็น Community อันนี้คือ Veeam Community นะเดี๋ยวให้ดูนะครับ Veeam เนี่ยเวลาเราอันนี้เวอร์ชันอะไรให้ดูกันนี่คือเวอร์ชัน12นะครับแล้วก็ build 12.3.2.3617 เห็นไหมไอ้ข้อมูล build นี่สำคัญให้รู้ไว้นะครับแล้วไลเซนส์ของ Veeam ล่ะอยู่ตรงไหนนะครับไลเซนส์ของ Veeam อยู่ตรงไหนอยู่เวลานะครับเวลาคุณซื้อไลเซนส์แล้วคุณจะเอามาใส่คุณก็มาที่ตรงนะครับขีด3ขีดนี้แล้วก็คลิกเหมือนเมื่อกี้แหละแล้วก็มาไลเซนส์เนี่ย
นะครับไอ้ตรงเนี้ยมันก็จะบ่งบอกว่าคุณบริษัทอะไรไทป์ของไลเซนส์ของคุณเป็นแบบไหน Edition อะไรแล้วก็รองรับคุณซื้อกี่ Instant นะครับ Veeam เนี่ยมันจะมีนะครับถ้าคุณใช้ Veeam นะ Veeam Backup and Replicate มันจะมี Essential Veeam มีซื้อ2แบบใช่ไหมแต่ปัจจุบันเนี่ยผมเข้าใจว่ามันเป็นsubscription แล้วนะต้องซื้อทุกๆปี subscription จะมี essential 1 instant เนี่ยมันจะเท่ากับ5 license หรือ5 VM โทษที1 instant เนี่ย license เนี่ยมันจะได้เท่ากับ1 license นะครับเป็น5 instant รองรับได้5 VM ถ้าคุณมี8คุณก็ต้องซื้อ2สำหรับ VM ที่เป็นตระกูล essential นะครับ universalถ้าเป็น enterprise มันจะเป็น1 license 10 instant สำหรับ enterprise plus universal นะประมาณนี้นะถ้า wording ที่พูดเนี่ยมันไม่ตรงเป๊ะเพราะว่าพี่ลักษ์ไม่ได้จำคำพูดเป๊ะๆนะครับแต่มันมี2 edition นี่แหละนะมันก็จะขึ้นตาม edition ตรงนี้นะครับซื้อใส่เสร็จปุ๊บคุณก็มา install คุณจะได้ไฟล์ .lix นะครับดาวน์โหลดจาก portal ของ Veeam ได้หรือจากผู้ที่คุณซื้อเขาจะส่งให้คุณก็ browse ไฟล์ .lix แล้วก็ import เข้ามาแต่พี่ลักษ์ไม่มีไงนะครับโอเคทีนี้หัวข้อหลักของเราจะคุยกันต่อละว่าแล้ว Veeam ถ้าเราจะแอดเซิร์ฟเวอร์เราจะแอดที่ตรงไหนนะครับคงไม่อารัมพบทเยอะในตรงนี้นะอันนี้ก็เป็นหน้าจอโดยทั่วๆไปว่า Welcome นะครับ Community Edition หลาขึ้นมาเลยนะเนี่ยนะครับใครไม่มีงบนะใช้ Community Edition ก็ได้ Backup ได้ Restore ทั้ง VM ได้แต่ Restore ในเชิงลึกๆที่เป็น Advanced Granular Restore หรืออะไรทำไม่ได้นะครับทีนี้การที่คุณจะแอด Infrastructure ให้คุณอยู่ที่ตรงเนี่ยให้คุณมาที่ตรงนี้เนี่ยนะครับผมจะโชว์ให้คุณดูว่าถ้าจะแอดเดี๋ยวอยู่ตรงนี้แหละอยู่ที่ Inventory ไม่ใช่ Backup Infrastructure เนี่ยตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นส่วนสำคัญละสร้าง Job สร้าง Restore นะครับ Create Job and Restore นะครับแต่ก่อนอื่นที่เราจะทำการ Backup ระบบได้เนี่ยเรามาแอดเซิร์ฟเวอร์นี่แหละคือไฮไลท์ที่พี่จะบอกเห็นไหมแต่ก่อนเนี่ยมันรองรับ vSphere Hyper-V Nutanix นะครับและเมื่อปี 2567 มันก็รองรับ Proxmox VE ตั้งแต่เวอร์ชัน8ขึ้นมานะเวอร์ชัน8ขึ้นมารองรับนะเวอร์ชันเก่ากว่านั้นไม่รองรับปัจจุบันเป็น 8.4 แล้ว Proxmox นะ Red Hat นี่มีโอกาสต้องทดลอง Red Hat Virtualization ด้วยซะหน่อยละนะครับแล้วก็ Oracle Linux Virtualization Manager ก็คืออันเดียวกันนะพวกนี้คือตระกูล KVM ทั้งหมดเลยนะเนี่ยอยู่บน Linux เนี่ยตระกูล KVM ทั้งหมดเลยหน้าตาข้างในเนี่ยมันจะคล้ายๆกันแล้วก็มี Word IO ISO ติดตั้ง driver ตระกูล Windows อย่างเงี้ยคอนเซ็ปต์มันอันเดียวกันนะครับนี่แหละที่จะให้ดูเนี่ยโอเคไหมคืออยากให้คนที่ไม่ค่อยได้มีเวลาในการที่จะเห็นของจริงได้เห็นของจริงก็เป็นตัวแทนมาทำแลบให้ดูแอด Proxmox สินะครับพี่ลักษ์มี Proxmox นะครับเพราะว่ามีโจทย์ที่สงสัยเกี่ยวกับ Proxmox อยู่นะครับถ้าแอดเข้าไปแล้วเห็น Error ก็ถือว่าแลบพี่ Success นะครับเพราะว่าเรากำลังหาวิธีจัดการมันอยู่ว่าเราจะจัดการยังไงในการสมมติฐานของเรานะครับแต่อาจจะไม่สามารถที่จะบอกตรงๆได้นะลองแอดสิ 10.0.1.60 นะครับแอดมาโอเค next สิแอดได้ไหมอันนี้ก็แอดให้ดูนะแอดProxmox นะครับถ้ามันคอมมูนิเคตกันได้มันก็คงแอดได้นะครับผมคิดว่าน่าจะได้นะเพราะเน็ตเวิร์กไม่ได้มีอะไรที่ซับซ้อนในแลบนะครับโอเคมันเจอแหละนะครับ yes ไปโอเคถ้าอีกค่ายหนึ่งที่เป็นตัวแบ็กอัพที่เป็นน้องใหม่คู่แข่งของVeeamมันจะชื่อ Nagivo เวลาแอดเนี่ยคุณจะต้องจัดการเหมือนกันนะครับว่าNagivo จะแอดแบบ
proxmox standalone หรือ proxmox cutter มันจะต่างกันตรงนี้แต่อันนี้ไม่มีนะครับ storage เป็นแบบไหน LUT available for file level storage local production เนี่ยอันนึงที่เรามองนะครับที่จะ snapshot มัน snapshot ไม่ได้เห็นไหมถ้าเป็นตระกูลที่เป็น LVM จุดที่ผมสนใจก็คือตระกูลที่มันเป็น LVM นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเรานะครับเอา proxmox store data อยู่บนในส่วนของเขาเรียกว่า SAN นะครับเท่าที่ดูนะ traditional SAN เนี่ย traditional SAN สิ่งที่เห็นนะครับการที่จะแชร์ storage ได้เนี่ยมันจะให้ mouse volume run เนี่ยเป็น LVM เป็น LVM นะพอเป็น LVM มันมองไม่เห็นตรงนี้เนี่ยที่จะให้ snapshot คืออะไรเนี่ยมันมองไม่เห็น storage ที่จะให้ snapshot นะครับผมจะเลือกได้แค่บางอันเห็นไหมผมเลือกตั้งจริงๆเนี่ยบน Veeam ของผมเองเนี่ยมันจะมี iSCSI LVM storage อยู่มันมองไม่เห็น LVM storage อันนี้คือจุดหนึ่งที่ผมอยากจะ prove นะครับแล้วก็ได้เห็นแล้วและนี่เป็นลักษณะของการ add ให้ดูว่าเฮ้ย add proxmox add ได้เห็นไหมครับ add เข้ามาแล้วเนี่ย next นะครับ finish นะครับ Veeam require add read worker เนี่ยมันจะไปเขียน worker ไว้ที่ Veeam นะครับมันจะไป deploy Veeam นะ Veeam worker ไปที่ storage ตัวไหน production storage นะครับ max สุด6 task นะครับมันจะไป deploy add เข้ามาสมมติ IP เครื่องถ้าองค์กรเรามีจริงๆมันก็สามารถใส่ fix IP ไปได้เลยนะครับแต่ผมไม่ได้เน้นเรื่องของ optimize นะผมเน้นการจัดการให้เห็นในลำดับใน lab ดังนั้นเราจะไม่มานั่งเตรียม IP พอดีไม่ได้เตรียม IP นะครับเนี่ยมันก็จะไป deploy นะครับอันเนี้ยให้ดูเฉยๆนะครับนะแต่สาระสำคัญของผมก็คงอยู่ตรงที่ว่าเมื่อคุณต้องการ add server สำหรับ Veeam มันรองรับ1 2 3 4 5 6ยิ่งจกฟักไข่ไม่ใช่มารองรับ6 ไทป์ของเซิร์ฟเวอร์แล้วณปัจจุบันนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพวกเรานะครับโดยเฉพาะคนที่ห่างหายจากการที่มาติดตั้งอันนี้คุณจะได้เห็นบรรยากาศสดๆนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง Tech Adopt ไว้ด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวมันมีคอร์สอะไรต่างๆที่ผมจะเรียนมันจะอยู่ใน Membership นะครับพวกเราสมัคร Membership จะได้เรียนนะครับไม่ต้องเรียนราคาแพงๆสมัครสมาชิกติดตามกันไปเรื่อยๆข้อมูลเนื้อหาที่พี่เอามาฝากเป็นประโยชน์กับคน IT อย่างพวกเราอย่างแน่นอนครับสวัสดีครับ